ชีวิตในนอร์เวย์วันนี้จะออกเรือไปเกาะไหนติดตามกันนะคะคนพร้อมเรือพร้อมจุดหมายปลายทางที่เกาะไหนไปเลยค่ะเราใช้เวลาเดินทางจากท่าเรือไปถึงเกาะประมาณ20 นาทีนะคะชื่อว่าทิงหุนเลนอากาศดีแต่ว่ามีลมเดี๋ยวจะพาชมรอบๆเกาะเราติดตามนะคะ3 สิ่งที่ต้องมีในเกาะนะคะ1ถังขยะก็จะมีแยกแก้วกระดาษแล้วก็ขยะทั่วไปตอนนี้มาเดินเล่นในป่านะคะเดินรอบๆเกาะท้องฟ้าแจ่มใสแต่ว่าอากาศเย็นมากค่ะที่11 องศาต้องใส่เสื้อแจ็คเก็ตหาเก็บฟืนเพื่อไปก่อกองไฟคืนนี้นะคะเก็บฟืนมาสำหรับปิ้งย่างคืนนี้ค่ะอาหารมื้อเที่ยงง่ายๆ3 นาทีนั่งชิลพร้อมวิวหลักล้านเหมือนเรือนแพน้ำลดเราก็จะมาเก็บหอยแครงกันนะคะส่วนสามีจะไปตกปลาแยกกันทำมาหากินเดี๋ยวมาดูว่าจะได้หอยแครงหรือเปล่าตกปลาไม่ได้ก็ต้องกินไส้กรอกย่างนะคะโอเคJa, okej. Coronadödsfall det siste døgnet. Til sammen har nå 14.143 svensker dødd som følge av viruset. Det er ingen helseskader ved å ta vaksinene fra Pfizer og Moderna. Det kommer frem i en ny gjennomgang EUs legemiddelbyrå har gjort på meldinger om mulige bivirkninger av mRNA. ขณะนี้เวลา20:30ฤดูใบไม้ผลิกลางวันจะยาวกว่ากลางคืน